ธุสาธุเจ้าปู่ศรีสุโธช่วยชีวิตเสโสของลูกด้วยนะสาธุสาธุเจ้าย่าประทุมมาช่วยพลิกชะตาให้พบชีวิตใหม่สาธุสาธุวอนปู่นาคาพญานาคราชขอให้ลูกพ้นภัยขอให้สักงานสักเงินสักทองสักคนรักใคร